charge of the south of Thailand and all of the trouble that you hear about down there with the terrorists. และนายคนนี้เนี่ยนะฮะได้รับมอบหมายคือเป็นผู้ที่คอยดูแลสอดส่องปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับทางภาคใต้ And so we were taken into his office. อย่างนั้นก็ผู้อาจารย์ก็ได้ถูกนำไปที่ทำงานของท่านนายคนนี้ He came to meet us and he had, medals. You couldn't see his shirt. He had so many medals. และท่านนายคนนี้นี่ก็แต่งยศเลยครับมีเหรียญทุกอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับ He was a very kind man. แต่ท่านเป็นผู้ที่มีความใจดี How can I help you? He said. แล้วก็ถามอาจารย์มั่งบอกว่านะครับจะให้ผมช่วยอะไรคุณได้ We told him we'd come to pray for you and to pray for the trouble that's in the south of Thailand. ผู้อาจารย์ก็มาบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาถามเผื่อท่านและเผื่อเหตุสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่ทางภาคใต้ And then Cindy looked at him and said, "You know something? You've had a trouble when you were born, a serious problem, and even today, you have a high blood pressure, and you have a problem with your health." And the general thought, "How can she know these things?" อาจารย์ซินดี้ก็เริ่มพอมองดูที่ท่านนายคนนี้เนี่ยอาจารย์ซินดี้ก็เริ่มเผยชนะคือบอกว่าท่านรู้สึกท่านมีปัญหาแต่เด็กเลยนะฮะคือท่านคิดว่ามีโรคของความดันโลหิตสูงแต่จนทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็นายคนนี้ว่าอ้าวท่านรู้ได้ไง Cindy said, "Well, God told me those things about you." อาจารย์ซินดี้ก็บอกนายคนนี้ว่าพระเจ้าได้บอกฉันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ Then he said, "Okay, come with me. I need your help." นายคนนี้ก็บอกว่าอาจารย์มาทุกคนมาผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ And again, we were ushered in. There were about 8 of us there all together. We were taken into a very special room, again, with very nice chairs, like a special briefing room, with a big screen like this. และท่านนายคนนี้ก็ต้อนรับนะทุกคนประมาณ8 คนนะในกลุ่มของอาจารย์เข้าไปในห้องประชุมใหญ่เลยนะครับโต๊ะสวยเลยนะฮะแล้วก็ข้างหลังโต๊ะนี่ก็มีโปรดเหมือนกระจอใหญ่เลยด้านหลัง And the general began to show us pictures of the south of Thailand. แล้วก็ท่านนายคนนั้นก็เริ่มโชว์แผนที่นะครับทางด้านภาคใต้ครับ Pattani, Yala, Songkhla, those provinces down there. นะครับเมืองต่างๆนี่ครับปัตตานียะลาสงขลา And when he reached a certain place on the map, Cindy said, "General, you need to be careful of this place right here." ขณะที่ท่านนายพลกำลังไล่จังหวัดต่างๆมาจนถึงจังหวัดหนึ่งเนี่ยฮะที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์ซินดี้บอกว่าอาจารย์หยุดท่านนายพลหยุดนะฮะตรงที่เนี่ยต้องระวังให้มากที่สุด She said that the terrorists are bringing guns and ammunition into the southern Thailand on this place right here in small fishing boats. นะครับอาจารย์ซินดี้ก็เผยไว้นะบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะพวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะนำอาวุธต่างๆเข้ามาเนี่ยมาทางผ่านเรือตกปลาเล็กๆ The general, his jaw went down to the floor. He couldn't believe what she had just said. ท่านนายคนนี้เหมือนกับพ่อเลยนะแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกับซินดี้ไม่รู้เรื่องของนี้ He said, "How can you know this?" นะท่านบอกว่าทำไมอาจารย์ซินดี้ถึงรู้ We were in his office at 3 in the afternoon, but at 11 in the morning he was there with all the other generals in charge of the south. We were there in the afternoon, but in the morning he was telling the generals about this story. นะครับโอเคนะครับคือว่าอาจารย์พูดจากกันตอนเช้าไม่ใช่พูดจากไปตอนบ่ายตอนบ่ายคือเขาไม่ได้พูดตอนเช้าแล้วโอเคครับตอน11 โมงหรือว่าอาจารย์ได้มีการคือทางนายคนนี้มีการประชุมในกลุ่มทหารกลุ่มอะไรของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอน11 โมงเช้าแล้วผู้อาจารย์ไปตอนประมาณ3 โมงHe said, "In the morning I was telling the other generals that we have to be careful of this place here and that we have to look for small fishing boats." He said, "There is no way that you could know this because that was top secret. No one can say this." นะครับท่านนายพลนั้นบอกว่าเนี่ยตอนเช้าผมเพิ่งพูดกับคนพวกทหารหน่วยงานที่เรามาประชุมกันเนี่ยและเป็นความลับ
สุดยอดนะครับผมก็บอกพวกเขาเนี่ยมีปัญหาถึงการนำอาวุธเข้ามาทางเรือเล็กเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่คุณเนี่ยนะจะรู้เรื่องเหล่านี้ได้ So we all knelt down and we began to pray and thank God for this word that He had given us. และทั้งหมดเลยนะครับก็คุกเข่าลงนะครับก็อธิษฐานต่อพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้านะครับร่วมกัน The general went on to tell us of many things that were taking place in Thailand. He says we cannot put this on the regular. We can't tell all the Thai people this. They would be afraid of what we see going on there. และท่านนายพลก็เริ่มเล่าเรื่องความลับหลายสิ่งหลายอย่างครับซึ่งความลับเหล่านี้นี่ไม่สามารถจะเปิดเผยกับประชาชนหรือคนข้างนอกได้เพราะอาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะครับแต่เขาก็เริ่มพูดให้กับกลุ่มอธิษฐาน So we went back to the prayer conference after that. และพวกอาจารย์ก็กลับไปที่ร่วมประชุมอธิษฐาน The next day a call came from the general's assistant. A telephone call came to one of the pastors from the assistant general. ในวันรุ่งขึ้นนะครับผู้ช่วยของนายพลคนนี้เนี่ยนะครับก็โทรศัพท์มาหาคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอธิษฐาน He said the general was very happy about the visit yesterday that you made. นะฮะแล้วก็บอกรายงานบอกว่านะครับเหมือนเลขาของท่านนายพลนี้มาบอกว่านายพลรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้พบพวกคุณนะครับเมื่อวานนี้ And in 1 week's time he wants to take the Christians, he said, the Christians down to the south in his airplane because he wants you to come there and help with the problem there. ท่านนายพลก็บอกว่าจะมีวันหนึ่งนะอยากจะเชิญนะฮะนักอธิษฐานนี่นะครับคริสเตียนเอาเครื่องบินเลยมารับนะครับแล้วไปทางภาคใต้นะครับแล้วไปอธิษฐานในดินแดนเลย We all thought that we should get money for food and for clothing and to help all the people. We thought he needed our help with finances for all of this. ตอนแรกนี่อาจารย์คิดว่านะครับพวกนายพลเหล่านี้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือเพราะต้องการเงินต้องการอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องหาทุนที่จะเอาไป But he said, no, I just want you to come and I want to take you to this place and I want you to pray right there. ท่านนายว่าผมไม่ต้องการเงินหรืออะไรทางอาหารหรือไม่ใช่นะครับผมต้องพวกคุณเนี่ยนะไปที่จุดที่มีปัญหาตอนนี้เนี่ยครับที่และให้อธิษฐานเสร็จนะครับสำหรับที่นั้น You see, the general that day discovered something he had never known before. คุณรู้ไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยท่านนายพลเนี่ยได้พบบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่เคยมีมาก่อน That the problem that's taking place in the south of Thailand is connected to a spiritual problem and that the Christians know how to take care of that problem so that the solution can take place on the ground. คือในคนวันนั้นเนี่ยได้รู้เรื่องบางเรื่องนะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับในที่นั้นเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหาด้านสงครามฝ่ายจิตวิญญาณและผู้ที่จะรู้วิธีการแก้ไขสงครามฝ่ายจิตวิญญาณก็คือคนที่เชื่อพระเจ้าคริสเตียนเท่านั้น 2 weeks later there was a prayer meeting at John Church and the general himself came to the prayer meeting to show his pictures of the south and to tell the Christians to come down and pray for the south of Thailand.